อยากย้ายอาณาจักรแต่ไม่รู้ว่าย้ายได้หรือย้ายไม่ได้ไปดูกันค่ะขอบคุณที่กดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งในเกมโอเค Rise of Kingdom ค่ะรอบนี้เราจะมาบอกว่าอันไหนมันย้ายได้อันไหนมันย้ายไม่ได้หลังจากที่มีคนสอบถามกันมาเยอะมากมายเลยวิธีการดูเงื่อนไขการย้ายอาณาจักรนะคะเราไปที่ลูกโลกค่ะไปที่ลูกโลกก่อนพอไปที่ลูกโลกเนี่ยค่ะจะเห็นว่ามันมีฤดูกาลเตรียมความพร้อมเนี่ยเห็นไหมคะฤดูกาลที่1ฤดูกาลที่2ฤดูกาลที่3ฤดูกาลที่4ค่ะอันนี้ฤดูกาลที่4เราเรียกว่าฤดูกาลแห่งการพิชิตค่ะเงื่อนไขการย้ายอยากรู้เงื่อนไขการย้ายไปดูที่ไหนไปดูที่นี่ค่ะรูปสมุดด้านขวาบนค่ะกดไปเลยค่ะช่องการอพยพเข้าค่ะเห็นไหมคะเขาจะอธิบายทุกอย่างเลยรวมถึงตารางที่อ่านแล้วงงเต๊ก คือบางทีอ่านแล้วภาษาเขาก็ภาษาแบบงงวันนี้เราจะมาสรุปตารางให้ฟัง โอเคเรามาเริ่มจากอันที่1ก่อนเลยค่ะอันที่1เนี่ยก็คือตอนเราสร้างตัวละครขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็จะมีตัวรถตัวลาเนี่ยเราไม่มีแล้วตัวลาเราหายไปแล้วเราจะมีตัวลาอยู่ตัวลาหน้าตาเป็นยังไงตัวลาหน้าตาแบบนี้ค่ะตอนเราสร้างตัวละครใหม่เราจะมีตัวลาอยู่ทีเนี้ยตัวลาเนี่ยมันใช้ได้10 วัน10 วันเนี่ยก็คือเขาให้ย้ายไปได้พวกที่อาณาจักรที่เขียนว่าเริ่มใหม่เนี่ยค่ะมันจะมีอยู่แค่10อาณาจักรอย่างเนี้ยเห็นไหมคะอาณาจักรเริ่มใหม่เนี่ยจะมีอายุ 1-10 วันเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้จะเป็นพอ13 วันจะเป็นฤดูการเตรียมความพร้อมแล้วอาณาจักรเริ่มใหม่นี้เนี่ยเห็นไหม10 วันขึ้นไปก็เป็นเตรียมความพร้อมแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นอันเนี้ยเตรียมความพร้อม10 วันขึ้นนี่เขานับเนี่ยเห็นไหมเริ่มใหม่เนี่ยมันคือ9 วันไม่เกิน10 วันค่ะไม่เกิน10 วันจะเป็นเริ่มใหม่เนี่ยเราจะย้ายไปได้ด้วยลาเท่านั้นแล้วมันจะมีอยู่แค่10เซิร์ฟ10 Kingdom ที่ย้ายไปได้ด้วยลาเห็นไหมคะเขาบอกว่าอพยพเข้ามือใหม่เห็นไหมแล้วก็ผู้ว่าการเข้าเนี่ยต้องใช้ลาเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่จะย้ายไปได้เนี่ยต้องบ้านเลเวลไม่เกินเลเวล7บ้านไม่เกินเลเวล7ย้ายได้ค่ะย้ายไปสำหรับอาณาจักรที่ขึ้นว่าเนี่ยค่ะเริ่มใหม่เนี่ยค่ะทีนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าการย้ายเนี่ยค่ะมันจะมีจำกัดจำนวนเขาบอกว่าต้องยังไม่เต็มใช่ไหมคะอย่างนี้ปุ๊บอาณาจักรเนี่ยเพิ่งเปิดอันนี้เพิ่งเปิดมาได้12 ชั่วโมงเต็มไปแล้วค่ะเขามีจำนวนโควต้าในการรับคนอพยพเข้ามือใหม่คือพอเปิดปุ๊บเราต้องรีบย้ายส่วนใหญ่มันจะเต็มไวมากคือประมาณนั้นอันเนี้ย12 ชั่วโมงแม่งเต็มแล้ว12 ชั่วโมงประมาณว่า12 ชั่วโมงอันเนี้ยเต็มแล้วเห็นไหมคะทีเนี้ยถ้าเกิดเราจะใช้ลาในการย้ายเราก็ต้องมาคอยดูว่าจะเปิดเมื่อไหร่เปิดปุ๊บเราก็กระโดดเข้าก็กระโดดให้ทันถ้ากระโดดไม่ทันก็ตกรถเหมือนที่หลายๆคนโดนกันถ้าพอตกรถแล้วทำยังไงไอ้เจ้าลาเราก็ต้องย้ายไปอาณาจักรใกล้เคียงก่อนคือแต่ว่ามันก็ย้ายยากนะคือสมมุติว่าเราตั้งใจจะย้ายสมมุติเราตั้งใจจะย้าย3117มันเต็มแล้วทำยังไงให้กระโดดไป3118ค่ะรอ3118เปิดถ้าไม่ทันก็ไป3119ถ้าไม่ทันก็ไป3120แต่ว่าถ้าได้แค่4แนะนำแค่4ที่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเห็นตอนฤดูกาลที่1ว่ามันจะให้ย้ายเฉพาะในภูมิภาคคืออะไรภูมิภาคคือภูมิภาคเคลาอย่างเนี้ยค่ะก็จะมีตั้งแต่3113ถึง3116อย่างเนี้ยค่ะพอเข้าช่วงฤดูกาลที่1เนี่ยค่ะเนี่ยช่วงที่มันเป็นนอกฤดูกาลที่1ตรงเนี้ยค่ะมันจะสามารถย้ายได้เฉพาะในภูมิภาคเดียวกันหรือซึ่งเราจะสามารถย้ายไปหาเพื่อนก็ได้หรือว่าเราจะอยู่ที่ Kingdom นั้นเลยก็ได้มันจะให้ย้ายในแค่นี้หรือว่าถ้าเรายังไม่ย้ายเลยเราจะดองต่อเราก็ดองต่อไปได้ค่ะเราก็อัพเลเวล16พออัพเลเวล16ปุ๊บเราก็สามารถย้ายได้เหมือนกันแล้วก็คือเรารอ
เรารอให้ Kingdom นั้นนะคะเนี่ยเห็นไหมคะพอมันหลุด10 วันแล้วพอเข้าวันที่12ปุ๊บมันจะให้ศาลาว่าการของเมืองของคุณต้องเลเวล16ขึ้นไปแล้วเราก็ใช้พาสปอร์ตในการย้ายพาสปอร์ตคือตัวไหนพาสปอร์ตคือตัวนี้ค่ะต้องเวล16นะคือถ้าเกิดเราพลาดตรงนั้นปุ๊บเราก็ไปรอเวล16แล้วเราก็ใช้พาสปอร์ตตัวนี้ค่ะในการย้ายอัพเวล16แล้วย้ายไปที่ไหนได้บ้างย้ายไปที่ไหนได้บ้างย้ายไปที่ไหนได้บ้างย้ายไปได้ทุกที่เลยค่ะย้ายไปได้ทุกที่ในเนี่ยค่ะในฤดูการเตรียมความพร้อมค่ะคือต้องเป็น Kingdom ที่อายุอาณาจักร11 วันขึ้นไปอันนี้9 วันน่ะย้ายไม่ได้ละเนี่ยค่ะพอ10 วันปุ๊บเห็นไหมคะมันจะปลดล็อกกลายเป็นฤดูการเตรียมความพร้อมปุ๊บเขาจะเป็นการย้ายด้วยพาสปอร์ตอันนี้ยังไม่ครบนี่อันนี้มันยังติดอยู่ต้องให้มันเลยไปอีกนิดนึงเป็นวันที่11เนี่ยค่ะมันจะปลดอาณาจักรเริ่มต้นแล้วทีเนี้ยเวลาเราจะย้ายค่ะมันมีอยู่ว่าย้ายไปอาณาจักรเก่าได้แต่ย้ายไปอาณาจักรใหม่ได้ไม่เกิน10 วันเห็นไหมคะสมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ที่3091เนี่ยเราย้ายไปเราอยู่ที่3091เราอยู่ที่3091เราย้ายไปที่3101ได้เห็นไหมคะมันให้10 วันแต่ถ้าเกิดเราจะย้ายไปที่3012ได้ไหมไม่ยังได้อยู่3013ได้ไหมยังได้อยู่แฮะมันยัง10 วันได้เหมือนกัน3015ล่ะไม่ได้ละเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้ไปถึงแค่30143014ไม่ได้เราได้ไป3013เราได้ไป3013เราไป3014ไม่ได้แล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาย้ายเราก็จะย้ายไปเนี่ยไปลงที่3013ได้คือ10 วันอาณาจักรของเราก็คืออายุอยู่ที่อันเนี้ยอาณาจักรเนี่ยอายุ12แต่ว่าเซิร์ฟของเราอายุเท่าไหร่3091อายุเท่าไหร่3091อายุ22เพราะฉะนั้นบวกไป10 วันคือย้ายไปอาณาจักรใหม่ได้ไม่เกิน10 วันเพราะเราสร้างตัวที่3091เราก็เลยย้ายไปล่วงหน้าได้ไม่เกิน10 วันแต่ถ้าเกิดย้ายย้อนหลังล่ะย้ายไปอาณาจักรเก่าได้ไหมได้เนี่ยค่ะเราย้ายไปอาณาจักรเก่าได้เนี่ยค่ะย้ายไปอาณาจักรเก่าได้แต่ต้องเวล16ขึ้นไปย้ายไปได้ถึงไหนย้ายไปได้ก่อนที่เขาจะเข้าฤดูกาลที่1ตรงเนี้ยค่ะก่อนที่เขาจะเข้าตรงเนี้ยเมื่อไหร่ที่เขาจะเข้าฤดูกาลที่1เรามาดูตรงนี้ค่ะการที่จะเข้าสู่ฤดูกาลที่1คือการที่เราได้คิงแล้วก็เนี่ยค่ะจบแอปเปิลทองคำลูกสุดท้ายเนี่ยค่ะพอจบปุ๊บเนี่ยเขาจะเข้าสู่ช่วงนอกฤดูกาลที่1ซึ่งจะเป็นช่วงรอช่วงเนี้ยค่ะจะเป็นช่วงรอเพื่อที่จะเข้า KVK 1ตรงนี้เห็นไหมคะอันนี้เขาเพิ่งเข้าไปเนี่ยค่ะ8 Kingdom เนี่ยค่ะเขาเพิ่งเข้าไปทีเนี้ยพอมาถึงช่วงฤดูกาลที่1แล้วเราย้ายได้ไหมย้ายได้แต่เราย้ายได้แค่เฉพาะในภูมิภาคเดียวกัน คือมันจะย้ายได้แต่ Kingdom ที่ติดกันอย่างเช่น3013ถึง3016เนี่ยย้ายได้ช่วงที่มันอยู่ตรงนี้นะคะย้ายได้ก็คือช่วงที่มันอยู่ตรงนี้เราจะได้ย้ายได้แต่เฉพาะที่แบบอยู่ในภูมิภาคเดียวกันเท่านั้นได้อยู่แค่4 Kingdom หลังจากนั้นจะเข้าสู่ช่วงฤดูกาลช่วง KVK 1 KVK 1เนี่ยคือ Kingdom vs Kingdom คือเอาเนี่ย Kingdom แต่ละ Kingdom เนี่ยค่ะมาตีกันเนี่ยค่ะใน4 Kingdom เนี่ยเอามาตีกันเนี่ยพวกเนี่ยเขาเอามาตีกันพอเอาพวกเนี่ย4 Kingdom เนี่ยมาตีกันปุ๊บเนี่ยถามว่าย้ายได้ไหมไม่ได้ช่วงที่อยู่เนี่ยย้ายเข้าก็ไม่ได้ย้ายออกก็ไม่ได้ย้ายทำอะไรก็ไม่ได้ก็คือติดแงกอยู่ตรงนั้นเลยค่ะแล้วพอจบช่วงนี้เราก็จะไปอยู่ช่วงนอกฤดูกาลที่2ค่ะช่วงนอกฤดูกาลที่2เนี่ยย้ายได้ไหมย้ายได้ไหมย้ายได้ไหมย้ายได้ย้ายได้ย้ายขึ้นย้ายลงได้ย้ายไปอาณาจักรอายุใหม่กว่าเราได้ไปเก่ากว่าเราได้มีข้อแม้ว่าอายุอาณาจักรต้องห่างกันไม่เกิน90 วันห่างกันไม่เกิน90 วันยังไงยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นว่าสมมุติว่าเราจะไปอาณาจักรนี้อาณาจักรเนี่ยอายุ130 วันเพราะฉะนั้นเขาบอก90 วันตรงเนี้ยเราต้องมาอยู่ในฤดูกาลที่3ก่อนนะมาอยู่ในฤดูกาลที่2เหมือนกันนะคือต้องอยู่ในพวกนี้เหมือนกันนะ
อยู่ในพวกนี้เหมือนกันนะแล้วตัวละครนะคะที่จะย้ายในพวกนี้ได้เนี่ยสมมุติว่าอาณาจักรเนี่ยอายุ144เราจะย้ายมาที่2947เราต้องมีอายุตัวละครน้อยกว่าเท่าไหร่ก็เอา144บวก90เป็นเท่าไหร่234เพราะฉะนั้นตัวละครที่อยู่ตั้งแต่ไหนบ้างตั้งแต่นี่ช่วงนี้ช่วงนอกหรือช่วง KVK 2กับช่วงรอเข้า KVK 2ช่วงนอกฤดูกาลเนี่ยค่ะเนี่ยตัวละครที่อยู่ในช่วงนี้กับช่วงนี้ค่ะถ้ามีอายุ234วันสามารถย้ายไปที่ Kingdom นี้ได้ก็คือ144บวก90ก็คือ234เนาะบวกได้ถูกใช่ถูกเราบวกถูกแล้วแหละ เราสามารถย้ายไปที่นี่ได้ก็คือตัวละครนะทีเนี้ยมันก็เลยจะมีประเด็นว่ามีบางคนที่แบบเฮ้ยย้ายเข้ามา Kingdom KVK 2แล้วตัวละครมันอายุมากกว่า Kingdom ที่เราจะไปย้ายได้ไหมก็เดี๋ยวเราจะไปพูดมันก็จะไปติดโควต้า30วันมันจะเข้าสู่ตัวโควต้า30วันทันทีเห็นไหมคะเนี่ยค่ะการอพยพเข้าในฤดูกาลเดียวกันเปิดการอพยพเข้าในโควต้าเหลืออยู่30วันเห็นไหมโควต้า30 account คือว่าถ้าเกิดตัวละครของเรามีอายุมากกว่า234วันถามว่าเรายังย้ายไป2947ได้ไหมย้ายได้แต่เราจะไปใช้โควต้า30 ID ของเขาเขาไม่สนใจเรื่องเลเวลเขาสนใจเรื่องอายุตัวละครก่อนถ้าเกิดอายุตัวละครของคุณเกินมากกว่าอายุ Kingdom ที่เราจะไป90วันเนี่ยเขาก็จะให้ใช้โควต้า30 ID เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราจะไปยังไงนะคะเนี่ยฤดูกาลที่2แล้วส่วนถ้าเกิดอยู่ในช่วง KVK 2เนี่ยเราย้ายเข้าไม่ได้แต่เราย้ายออกได้ย้ายออกไปไหนย้ายออกไปช่วงนี้ได้เท่านั้นจากอยู่ใน KVK 2เราย้ายออกมาเล่นตรงนี้ได้คือส่วนใหญ่เขาก็จะแบบถ้าเกิดคนที่สร้างตัวใหม่เขาก็อยากจะเล่น KVK 2 เที่ยวเนี่ยเขาก็จะเข้า KVK 2ไปก่อนเข้า KVK 2ไปก่อนเข้ามาก่อนพอเข้ามาแล้วปุ๊บช่วงเนี้ยค่ะช่วงที่จบ KVK 2แล้วคือช่วงที่เราได้รับรางวัลแล้วคือ KVK เนี่ยมันจะมี50วันพอเราจบ50วันปุ๊บเราจะได้รับรางวัลในวันที่51พอเราได้รับรางวัลในวันที่51แล้วมันจะมีช่วงรอ Kingdom เปลี่ยนสถานะจาก KVK 2ไปนอกฤดูกาล3ทีเนี้ยช่วงรอเปลี่ยนสถานะเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่ประมาณ3วันกับอีกประมาณ3วันกับอีกเท่าไหร่นะ38ชั่วโมงใช่มั้งใช่แหละ4วันกับอีก14ชั่วโมงเราจำได้อย่างนี้ช่วงนั้นนะคะเราย้ายตัวคือสถานะตัวเรายังไม่ได้เปลี่ยนจากไปอยู่ฤดูกาลที่3ช่วงจังหวะที่เราได้รับรางวัลปุ๊บใช่ไหมเราก็กระโดดย้ายได้เลยยังย้ายมาที่นี่ได้อยู่นะยังย้ายมาเล่น KVK 2ได้อีกครั้งหนึ่งนะคือย้ายมาเนี่ยช่วงนอกฤดูกาลที่2เนี่ยย้ายมาได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ติดโควต้า30 ID แต่ตัวละครนั้นเนี่ยจะต้องมีอายุมากกว่าอายุของ Kingdom ที่เราจะไปไม่เกิน90วันสมมุติว่าเราจะไปที่เนี่ยค่ะ2947เนี่ยตัวละครนั้นเราจะต้องมีอายุเท่าไหร่อายุไม่เกิน237วันทำได้ไหมทำได้ตัวอย่างเพราะว่าอะไรเราไปดู Kingdom นี้ก็ได้Kingdom นี้มีอายุเท่าไหร่เห็นไหม Kingdom เนี่ยมีอายุ207วันถ้าเกิดเราสร้างตัวละครที่ Kingdom 2884พอเราเล่น KVK จบแล้วนี่ KVK เขาจบแล้วอยู่ในช่วงรอการย้ายเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นระยะเวลาการรอ Kingdom เปิดอยู่ในช่วงเนี่ยเรารับรางวัลแล้วนะเราย้ายไปเล่นที่นี่ได้เขาให้โอกาสเราเล่น KVK ได้2ครั้งสำหรับคนที่อยากจะลองเล่น KVK 2ครั้งทำไมเราถึงเล่น KVK 2ครั้งมันเป็นการที่แบบชะลอเวลาที่เราจะไปเข้า SOC เราก็เลยเล่น KVK 2ได้2ครั้งพอเล่น KVK 2ได้2ครั้งเสร็จปุ๊บจนมาถึงพอ KVK 2จบเราเข้าสู่ KVK 3นอกฤดูกาลที่3นอกฤดูกาลที่3ถามว่าไป2ได้ไหมจากคือพออยู่ KVK 3ละจะไป2ได้ไหมติดโควต้าแล้วมันถือว่าข้ามฤดูกาลจาก3ไป2เนี่ยติดโควต้าทุกกรณีติดโควต้า30 ID ทุกกรณีเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิด3ไป3ล่ะ3ไป3ได้แต่เงื่อนไขเหมือน2ไป2คือ3ไป3เนี่ยก็ Kingdom ที่เราจะไปเนี่ยเราตัวละครของเราเนี่ยจะต้องมีอายุมากกว่า Kingdom ที่เราจะไปไม่เกิน90วันยกตัวอย่างเช่นเราจะไป Kingdom 2841เนี่ย
Kingdom เนี่ยอายุ244เพราะฉะนั้นน่ะตัวละครที่เราจะไป Kingdom นี้ได้เนี่ยจะต้องมีอายุตัวละครที่334วันใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดเราเล่น KVK 2ขอโทษถ้าเกิดเราเล่นเข้าสู่ KVK 3แล้วอะเข้าสู่ KVK 3ปุ๊บ KVK 3ครบ50วันวันนี้ยังไม่มีคนครบถ้าเกิด KVK 3มันครบ50วันแล้วมันจบเราได้รับรางวัลแล้วมันจะมีช่วงรออีก4วัน14ชั่วโมงช่วงรอช่วงนั้นนะคะอีก4วันคือเรารับรางวัลแล้วนะช่วงรอ Kingdom เปิดมันจะเปลี่ยนสถานะจาก KVK 3ไปเป็น SOC คือฤดูกาลแห่งการพิชิตช่วงรอ 3-4 วันนั้นเราย้ายได้นะเราย้ายกลับไปที่นี่ได้นะเนี่ยไปที่ Kingdom ช่วงไปเล่น KVK 3อีกรอบหนึ่งได้นะก็คือจากตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วแบบว่าสมมุติว่าเราได้รางวัลละได้รางวัลเรียบร้อยปุ๊บแล้วตัวละครเรายังอายุไม่เกินจากอาณาจักรพวกเนี่ย90วันห่างกันไม่เกิน90วันเนี่ยเราย้ายมาช่วงนอกฤดูกาลของ KVK 3ได้นะนึกออกไหมเราย้ายมาได้นะย้ายมาเราก็มาเล่นซ้ำ KVK 3อีกรอบนึงเขาให้เราเล่นซ้ำอีกรอบนึงก็คือ KVK 2เราเล่นซ้ำได้2รอบ KVK 3เราเล่นซ้ำได้อีก3รอบอีก2รอบได้แค่นั้นพอจบ KVK 3ปุ๊บก็จะเข้าสู่ช่วงฤดูกาลแห่งการพิชิตจากฤดูกาลแห่งการพิชิตเนี่ยเราจะไปไหนได้บ้างจากฤดูกาลแห่งการพิชิตเนี่ยมันจะฟรีสไตล์แล้วว่าเราจะไป Kingdom ไหนก็ได้ในฤดูกาลแห่งการพิชิตช่วงนอกฤดูกาลคือช่วงนี้เนี่ยเห็นไหมมีหลาย Kingdom เลยเราจะไปที่ไหนก็ได้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะเราจะไป Kingdom ไหนก็ได้ในช่วงนี้ช่วงที่เขาเป็นนอกฤดูกาลแต่เราไปตรงนี้ไม่ได้ช่วงที่เข้า KVK เราย้ายไม่ได้แต่ตอนที่เราอยู่ใน KVK เราย้ายออกได้ไหมอยู่ใน KVK เราย้ายออกมาข้างนอกได้แต่แล้วถ้าเกิดเราอยู่ SOC แล้วเราจะไปที่ไหนเราอยากไปเล่น3อยากไปเล่น2เราไปได้แต่เราไปได้แค่ครั้งเดียวจะไปซ้ำไม่ได้คือจาก SOC ปุ๊บใช่ไหมเราก็ไปกระโดดไปที่ KVK 2ได้ที่อยู่จากช่วงนี้ได้แต่เราต้องใช้โควต้า30 ID ของเขาพอใช้เสร็จปุ๊บจบ KVK 2รอบนี้เราอยากจะซ้ำไม่ได้เพราะอายุ ID เราเกินอายุ ID เราเกินเราจะทำยังไงคือถ้าเกิดเราอยากเล่น KVK 2 KVK 3เนี่ยอายุ ID เราเกิน90วันแล้วเราใช้โควต้าอย่างเดียวเลย30วัน30 ID ใช้โควต้าเขาอย่างเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยข้ามฤดูกาลก็คือจาก SOC ไป3จาก SOC ไป2เนี่ยค่ะข้ามฤดูกาลอย่างเดียวก็คือใช้โควต้าอย่างเดียวเลยเนี่ยค่ะแล้วลองมาดูสรุปกันเราทำสรุปไว้ให้เป็นภาพนี้เห็นไหมคะเนี่ยจากภาพเห็นไหมก็คือว่าเนี่ย Kingdom เปิดใหม่อายุ 1-10 วันสรุปนะ Kingdom เปิดใหม่อายุ 1-10 วันเราย้ายได้ด้วยลาแล้วถ้าเกิดเราไม่ทันละเราหลุดละแล้วเราก็ต้องอัพเป็นเลเวล16ถ้าเราไม่มีลานะพอเราไม่มีลาปุ๊บเราก็ต้องอัพเป็นเลเวล16เพื่อใช้พาสปอร์ตเห็นไหมคะเห็นบ้านไหมเนี่ยเราบอกว่าลาเนี่ยมันใช้ได้ถึงบ้านเลเวล7เกินเลเวล7แล้วเราอยากย้ายต้องอัพเป็นเลเวล16เราใช้พาสปอร์ตเนี่ยเขาบอกว่าย้ายไปอาณาจักรใหม่กว่าได้ไม่เกิน10วันคิดจากอายุตัวละครนะสมมุติว่าอายุตัวละครเรา22เราจะย้ายไปอายุตัวละครเรา22คืออายุตัวละครจากอาณาจักรที่สร้างนะอาณาจักรที่เราสร้างเราสร้างที่อาณาจักรสมมุติเราสร้างตัวละครที่อาณาจักร22เราจะย้ายไป20ได้ไหมได้ย้ายไป21ได้ไหมได้ทั้งที่เราเพิ่งสร้างวันนี้แล้วเราย้ายได้ไหมอย่างเงี้ยนับจากคิดจากอายุตัวละครของเริ่มอาณาจักรที่สร้างทีเนี้ยถ้าเราจะย้ายไปเก่ากว่าได้ไหมได้ย้ายไปเก่ากว่าได้เฉพาะในฤดูกาลเดียวกันแต่เราย้ายข้ามฤดูกาลไม่ได้นะพอมาถึงช่วงนอกฤดูกาลที่1เนี่ยมันให้เราย้ายได้แค่ช่วงเฉพาะภูมิภาคเดียวกันเท่านั้นคือ4 Kingdom ติดกันแล้วเราก็จะย้ายไปเตรียมพร้อมๆก็ไม่ได้ย้ายข้ามฤดูกาลก็ไม่ได้พอเข้า KVK 1เราย้ายไปไหนไม่ได้เลยพอมาเข้าฤดูกาลที่2เนี่ยเราย้ายข้ามฤดูกาลไม่ได้ซ้ายขวาเนี่ยไม่ได้แต่ว่าเราย้ายในนอกฤดูกาลที่2ได้ย้ายในพวกเดียวกันได้แต่ว่า Kingdom ที่ต้องการไปเนี่ยจะต้องมีอายุมากกว่าไม่เกิน90วันยกตัวอย่างเช่นถ้า Kingdom ที่เราจะต้องการไปคือมีอายุ200วันตัวที่เราจะย้ายเข้าจะต้องมีอายุน้อยกว่า200บวก90ก็คือ290วันจะต้องมีอายุน้อยกว่านี้ถึงจะย้ายได้เราช่วงที่อยู่ใน KVK 2เราย้ายออกได้ย้ายออกเราก็ใช้หลักการเดิมคืออายุ90วันเหมือนกัน
นะคะ ทีเนี้ยพอมาอยู่ฤดูกาลที่3เนี่ยฤดูกาลที่3ใช้หลักการเดียวกับฤดูกาลที่2คือในนอกฤดูกาลด้วยกันของ3ไป3เนี่ยใช้90วันถ้าใน KVK 3เนี่ยออกมานอกฤดูกาลได้ก็ใช้90วันเหมือนกันแต่ว่าฤดูกาลที่3เนี่ยย้ายเข้า KVK ไม่ได้ช่วงอยู่ใน KVK ย้ายเข้าไม่ได้แล้วก็ย้ายข้ามไปฤดูกาลแห่งการพิชิตไม่ได้แต่จาก3ไป2ได้คือไปร่วมโควต้า30คนแล้วพอเป็นนอกฤดูกาลแห่งการพิชิตเนี่ยเราย้ายเข้า KVK ไม่ได้แต่ย้ายออกจาก KVK ได้ไปไหนไปได้อิสระเลยในที่อยู่นอกฤดูกาลแห่งการพิชิตเนี่ยค่ะไปได้อิสระเลยแล้วไป KVK 2ได้ไหมได้ไป KVK 3ไหมได้โดยใช้โควต้า30คนเช่นกันค่ะก็คือไปใช้โควต้า30คนเหมือนกันเลย KVK 3ก็รับได้30คน KVK 2ก็รับได้30คนเช่นกันเหมือนกันเลยยากไหมคะถ้าเกิดใครสงสัยอะไรทักมาถามใต้คอมเมนต์ได้นะคะทักมาถามใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวจะช่วยตอบให้เป็นรายคนไปค่ะใจดีไหมคะใจดีอย่างเงี้ยต้องกดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่วยกันหน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่กดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ